พระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับก็กราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถระผู้ร่วมรับฟังทุกท่านแล้วก็อนุโมทนาคณะญาติโยมผู้สนใจในการฟังธรรมในกลุ่มวิปัสสนากรุ๊ป USA และก็พุทธบริษัทที่ได้ร่วมฟังทางออนไลน์นะครับทางโปรแกรม Zoom ก็ตอนนี้มีอยู่สัก7-8 ท่าน แล้วก็ทางทางไลน์นะครับวันนี้ก็จะมาบรรยายเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิบัติสติปัฏฐานอย่างที่ทุกคนทราบอยู่ครับว่าอาตมาเองก็เป็นผู้สอนธรรมนำปฏิบัติในแนวสติปัฏฐานพองยุบและก็มีการนำพาปฏิบัติในแนวเมตตาเมตตาเจโตวิมุตติในการเจริญฌาน4แล้วก็ยกขึ้นสู่วิปัสสนาสำหรับผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิแต่เบื้องต้นก็ทบทวนแนวทางปฏิบัติแต่ก่อนจะลงลึกเนื้อหาตรงนั้นนะครับก็มีประเด็นเนื้อหาคำถามที่ชาวพุทธควรรู้นะครับหรือเป็นสิ่งที่หลายๆคนเหมือนกับว่ารู้แต่ว่ายังไม่ครบยังไม่ครบอย่างช่วงนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับชาวพุทธใช่ไหมเรื่องพระนะครับเรื่องพระที่ประพฤติเสื่อมเสียแล้วก็ผิดธรรมผิดวินัยซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็สร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจให้กับหลายๆท่านแต่ประเด็นนะครับสำหรับอาตมาเองที่มีข่าวความเสื่อมเสียของพระภิกษุเนี่ยอาตมาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่อะไรนะคือพระทำผิดต้องอาบัติปาราชิกอย่างนี้นะครับอันนี้ประเด็นที่น่ากังวลไม่ใช่เรื่องที่พระต้องอาบัติปาราชิกนะประเด็นที่น่ากังวลคือการสื่อสารข้อมูลนะครับแบบผิดแบบผิดนะครับหรือแบบไม่จำเป็นนะก็คือการสร้างประเด็นต่อเติมนะครับเพราะถ้าว่าโดยพระภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิกนี่นะครับหลายคนก็นำไปโพลธนาแล้วก็แต่งเติมด้วยอารมณ์นะว่าเป็นคนชั่วเป็นคนเลวทรามเป็นคนที่เป็นพระทำผิดซะเองอย่างนี้นะครับแต่ถ้าว่าโดยภาวะของความเป็นพระผู้บวชในพุทธศาสนาแล้วนะครับถ้ายังไม่บรรลุธรรมก็เป็นแค่ปุถุชนที่ทรงวินัยแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญแต่ถ้าว่าโดยพฤติกรรมแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าครูบาอาจารย์ได้ส่งเสริมในแนวทางของศีลวินัยสมถะวิปัสสนาสักแค่ไหนทีนี้หากพระภิกษุนะครับประพฤติเสื่อมทรามนะครับผิดธรรมผิดวินัยเป็นที่โจษจันถ้าว่าโดยเนื้อหาประวัติแล้วนะอันนี้พูดแบบชาวพุทธด้วยกันนะครับที่เรามีศรัทธาก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียส่วนมากแล้วเรามักจะพูดข้อดีของการบวชเป็นพระนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมทำความเข้าใจคือข้อดีของการศึกเป็นบวชพระแล้วศึกเป็นเรื่องดีโยมเคยเข้าใจประเด็นนี้ไหมคือเรามองกันแค่ว่าบวชพระน่ะดีนะครับดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นผู้อยู่ในศีลในธรรมแต่สิ่งหนึ่งที่มีปรากฏอยู่นะครับที่ชัดเจนก็คือในมิลินทปัญหานะที่พระเถระพระนาคเษนได้กล่าวไว้นะครับก็คือการศึกพระได้เนี่ยจะศึกเองหรือถูกจับหรือมีคนช่วยกันจับศึกเลยนะเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดี5 ประการนะที่จำได้ก็คือให้เห็นว่าพระวินัยเป็นสิ่งบริสุทธิ์นะครับ
หากใครไม่บริสุทธิ์จริงมันอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีนะครับเทวดาหรือไม่ก็ผู้ที่เห็นนะครับเห็นความไม่ดีหรือต้องการปกป้องพุทธศาสนานะครับช่วยกันกำจัดแล้วก็ขับไล่ออกไปเสียเป็นการยืนยันว่าธรรมวินัยนี้นะครับเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เหมือนน้ำทะเลที่บริสุทธิ์หากมีสิ่งสกปรกตกลงไปแล้วคลื่นก็จะช่วยกันซัดขึ้นฝั่งไปนะครับฉะนั้นใครที่ยังอยู่ได้ก็แสดงว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ควรแก่การกราบไหว้ศรัทธาแก่ศรัทธาไทยยิ่งพระศึกมากเนี่ยยิ่งน่าศรัทธาโยมโยมมองประเด็นนี้อย่างไรหากมีพระบวชแล้วศึกกันมากถ้าเป็นคนต่างศาสนาหรือคนมิจฉาทิฏฐิเขาก็จะมองว่าแสดงว่าคำสอนพุทธไม่ได้ดีจริงนะครับแสดงว่าคำสอนนั้นไม่ได้นำพาสู่ทางแห่งมรรคผลจริงนะครับคนมาบวชกันเยอะแล้วก็ศึกกันไปแทบเกลี้ยงนะครับอันนี้คนมิจฉาทิฏฐิเขาจะมองกันแต่ถ้าคนมีสัมมาทิฏฐินะครับพระบวชแล้วศึกนะอาจจะพรรษาน้อยพรรษามากแล้วศึกเนี่ยนั่นแสดงว่าคนที่อยู่เนี่ยไม่ธรรมดานะขนาดเรียนสูงก็แล้วนะครับเป็นพระเถระครูบาอาจารย์ก็แล้วก็ยังอยู่ไม่ได้ยังทนต่ออารมณ์กิเลสไม่ได้นะครับทนต่อราคะโทสะโมหะไม่ได้นั่นแสดงว่าคนที่ยังอยู่นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะฉะนั้นคนที่ศึกก็ศึกไปดีแล้วขออนุโมทนานะครับกับคนที่นำพาให้ท่านศึกไปนะแต่สิ่งที่เราต้องมองกลับกันเลยก็คือคนที่อยู่นี่ต้องช่วยเหลือต้องอุปถัมภ์นะครับให้ท่านได้เจริญสมถะวิปัสสนายิ่งขึ้นไปแสดงว่าท่านมีกำลังกายกำลังจิตที่สมบูรณ์ขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับที่ท่านพระนาคเษนนะเคยได้กล่าวเอาไว้นะครับฉะนั้นมันก็อยู่ที่สมาธิที่จริงแล้วจะเสียหายหรือหรือไม่นะครับพระทำผิดเนี่ยจะเสียหายกี่มากน้อยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตัวพระนะครับมันอยู่ที่สัมมาทิฏฐิของเราเองว่าต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นหากเรามีสัมมาทิฏฐิเราจะยิ่งปลื้มเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นแต่ปัญหาก็คือเรายุคปัจจุบันนะมันเป็นยุควัตถุนิยมอยู่แทนที่เราจะมองไปในตามธรรมวินัยเราไปเสียดายเงิน800 ล้านเลยก็เลยแหมอย่างก็ต้องด่าต้องด่าไว้ก่อนนะแทนที่เราจะมองสถานการณ์นี้ให้เป็นโอกาสนะครับโอกาสที่จะได้เพ่งมองพระหนุ่มเนนน้อยที่ยังศึกษากันอยู่ปฏิบัติธรรมกันอยู่นะครับว่าท่านยังศึกษาปฏิบัติธรรมมีอะไรที่เราพอช่วยได้ไหมเพราะแสดงว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับที่พระจะอยู่ได้ซึ่งที่จริงเราไม่ต้องมองไกลนะครับลูกหลานโยมนะยุคนี้นะครับลูกหลานที่เราบวชกันนะครับมีสักกี่คนที่บวชแบบไม่กำหนดศึกนะส่วนใหญ่แล้วกำหนดวันศึกก่อนวันบวชซะอีกจริงหรือไม่จริงโยมโยมหลายคนเนี่ยนะกำหนดวันศึกก่อนวันบวชซะอีกเพราะรู้สึกว่าถ้าศึกเลิกไม่ดีมันจะมีอันตรายได้นะครับตามคำล่ำลือกันนะครับมีสักกี่คนที่บวชแล้วศึกค่อยว่ากันฉะนั้นพระเนนที่ยังอยู่ปฏิบัติศึกษาเล่าเรียนสมถะวิปัสสนานะครับจึงควรอย่างยิ่งเลยนะครับที่เราจะได้ช่วยกันส่งเสริมในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นที่สัมมาทิฏฐิของเราที่จะมองนะครับในประเด็นนี้ทีนี้มาพูดถึงพระที่ต้องอาบัติปาราชิกนะการต้องอาบัติปาราชิกเนี่ยที่จริงแล้ว
ต้องอาบัติปาราชิกนี่นะสำหรับสำหรับโยมปัจจุบันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับโยมปัจจุบันนะครับเป็นเรื่องใหญ่แต่สำหรับพระปัจจุบันก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้าในอดีตนะครับอาบัติปาราชิกเป็นเรื่องใหญ่ที่ขัดขวางมรรคผลขอขออภัยขออภัยอาบัติปาราชิกเป็นเรื่องใหญ่ต่อการทรงสมณเพศแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ขัดขวางมรรคผลอ่าฟังประเด็นนี้โยมต้องงงเอาไว้ก่อนนะในสมัยพระพุทธเจ้านะครับพระที่ต้องอาบัติปาราชิกเนี่ยไม่เป็นเรื่องใหญ่ที่จะครองสมณเพศก็คือไม่สามารถอยู่ได้นะครับจะต้องสละเพศนะครับไปเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นสามเณรเสียแต่ยังไม่ผิดโอกาสสำหรับบรรลุมรรคผลนะครับโดยเฉพาะในสมัยพุทธเจ้าเราไม่มีการแบ่งก็คือการขึ้นกับกฎหมายนะคือสมัยพุทธเจ้าในพระภิกษุนี่ไม่ขึ้นกับกฎหมายบ้านเมืองนะครับขึ้นอยู่กับผู้ปกครองรัฐที่จะให้โอกาสในการปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้ท่านได้บิณฑบาตได้แต่ปัจจุบันนี่พระภิกษุพอบวชนานแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายบ้านเมืองนะครับได้รับการแต่งตั้งจากรัฐให้เป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการซึ่งเรื่องนี้แหละนะครับหากต้องอาบัติปาราชิกมันก็กลายเป็นไม่เป็นที่ยอมรับของหมู่สงฆ์ของฆราวาสแล้วก็เป็นการลักเพศนะครับในการอยู่เป็นเจ้าวาดนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าต้องอาบัติปาราชิกก็แค่ไปแสดงตนว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้วแต่ยังไม่สิ้นความหวังต่อการบรรลุมรรคผลด้วยการอธิษฐานเพศเป็นสามเณรหรือเป็นฆราวาสก็ยังมีโอกาสเจริญสมถะวิปัสสนาบรรลุธรรมได้อยู่เท่าที่ศึกษามานะครับถึงขั้นอนาคามีได้นะแต่ว่าประวัติที่ว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้วสึกไปเป็นเณรเป็นฆราวาสและปฏิบัติธรรมบรรลุอรหันต์เนี่ยอันนี้ไม่อ่าค้นหาไม่เจอนะครับแต่ที่เจอคือต้องอาบัติปาราชิกแล้วสละสมณเพศนะครับก็คือไม่อยู่ร่วมหมู่สงฆ์ให้เป็นที่ด่างพร้อยแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมปัญหาก็มีว่าหากมีจิตศรัทธาในการปฏิบัติธรรมทำไมยังต้องอาบัติปาราชิกนะคำตอบคืออาบัติปาราชิกนี่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากครับนะอาบัติปาราชิกของพระนะจะว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายเช่นอะไรเช่นว่าต้องการสร้างกุฏิเอาไว้อยู่อาศัยปฏิบัติธรรมนะครับแล้วมีกุฏิอยู่ในป่าในเขานะครับหากมีชนหากมีคนชวนไปตัดไม้นะฮะไปตัดไม้นะครับแล้วไม้นั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมายและถ้าเป็นชาวบ้านไม่ใช่ปัญหานะครับถึงเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะแต่รู้สึกว่ารัฐเขาคงไม่หวงหรอกเขาคงไม่รู้หรอกเพราะว่าใครๆเขาก็ไปตัดกันนะครับหรือบางทีต้นไม้มันก็เหี่ยวตายนะครับแต่ถามว่าถ้าจะเอาโทษทางกฎหมายเอาได้ไหมเอาได้นะครับแต่ว่าชาวบ้านนั้นอาจจะว่าที่เขาอาจจะปล่อยไปแต่ผิดกฎหมายนะและพระไปมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับปาราชิกเลยครับและถ้าว่าโดยบัติพระปาราชิกนะการลักขโมยนะเราก็ไปนับเอาตรงที่ว่าห้ามาศกทองใช่ไหมแต่ถ้าเป็นต้นบัญญัติจริงๆนะครับเขาไปวัดกันตรงที่ว่าเอาผิดทางกฎหมายได้ไหมนะครับถ้าเอาผิดทางกฎหมายได้การลักขโมยนั้นเป็นปาราชิกครับซึ่งเรื่องนี้นะครับมีสำนักปฏิบัติธรรมที่ถือเคร่งครัดมากนะครับก็คือสายหลวงพ่อชานะของท่านนี่ถือกฎที่ว่าแม้แต่บาทเดียวแม้แต่เงินบาทเดียวเนี่ยก็ปาราชิกได้และที่จริงก็สอดคล้องกับพระวินัยนะครับในพระวินัยนี่พระท่านหนึ่งนะพระท่านหนึ่ง
แกต้องการจะต้องหาหาถุงมาใส่ของนะครับเนื่องจากแกมีบริขารนะบริขารโยมถวายก็ต้องการหาถุงมาใส่ของก็ไปเห็นถุงวางอยู่ถุงผ้านะวางอยู่แกก็คิดว่าเราจะหยิบมาใช้นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าแกพอรู้ว่ามีเจ้าของนะแล้วก็แกมีเจตนาที่จะหยิบด้วยแต่ว่าดูว่าราคามันมันมันแค่ถุงผ้านะครับแต่แกพอจับปุ๊บแล้วก็ทำให้เคลื่อนจากที่แกก็นึกขึ้นมาได้ว่าเจ้าของห่วงนะเป็นถุงผ้าแกก็เลยนำไปวางไว้ที่เดิมก็ก็ไม่ได้หยิบมาหรอกวันต่อมาแกก็ไปประพฤติปฏิบัติทำปฏิบัติไปปฏิบัติไปไอ้เรื่องนี้มันค้างคาใจนะหลับตาเข้าสมาธิเข้าไม่ได้นะมันค้างคาใจเรื่องนี้ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้านะครับนี่พระพุทธเจ้าเป็นผู้วินิจฉัยนะพระพุทธเจ้าก็พูดแบบง่ายๆเลยเธอต้องอาบัติปาราชิกแล้วภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิกแล้วแค่นี้เองนะดังนั้นการต้องอาบัติปาราชิกของพระนี่จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายแต่สำหรับผู้มีศรัทธาแล้วก็อาจจะเผลอเลยกันได้นะครับยังเป็นปุถุชนอยู่นะยังเป็นปุถุชนอยู่นะยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนะครับมันก็ยังมีเจตนาตรงนั้นอยู่บ้างแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าในเมื่อต้องอาบัติปาราชิกแล้วนะครับโอกาสของการบรรลุมรรคผลยังอยู่ไหมถ้ายังลักเพศด้วยการเป็นพระภิกษุนะครับแอบอยู่นะไม่มีใครรู้หรอกแค่ของนิดหน่อยถ้าในปัจจุบันนะครับมันก็แค่นิดหน่อยนะไม่ได้มีโทษอะไรมากก็ก็ปลอมเป็นเพศภิกษุต่ออยู่เป็นเจ้าวาดได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นภิกษุผู้มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมุ่งหวังการบรรลุมรรคผลอันนี้ไม่ได้เลยนะครับคืออยู่ปฏิบัติเพื่อมุ่งหวังมรรคผลอันนี้ไม่ได้เลยปิดกั้นเลยครับแต่มิปิดกั้นเฉพาะที่ยังถือเพศตรงนั้นอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ได้สละเพศกล่าวลาคำศึกจากพระภิกษุแล้วก็มาถือเพศเป็นสามเณรหรือเป็นฆราวาสแล้วปฏิบัติธรรมต่ออันนี้บรรลุธรรมได้ครับไม่ไม่ปิดกั้นมรรคผลนะแต่ประเด็นของหลายท่านปัจจุบันนี้นะครับไปโดนจับศึกไม่ใช่แค่ปาราชิกอะสิผิดกฎหมายด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่หน่อยนะครับแถมเป็นตัวเงินที่มหาศาลด้วยนะครับที่มาจากกำลังศรัทธาของญาติโยมอันนี้ก็โดนต่อว่าโดนด่าแล้วก็พานไปถึงไปถึงครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ดูว่ามีเงินเยอะนะผิดไม่ผิดไม่รู้หรอกแต่มีเงินเยอะก็ก็ถูกมองมองเช่นนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาคือมันสื่อมันมีความจงใจที่ไม่บริสุทธิ์นะก็คือตีข่าวเกินจริงเกินขอบเขตของเหตุการณ์มันเฉพาะวัดนั้นวัดเดียวนะครับวัดอื่นเนี่ยแค่สงสัยแต่มาตั้งเป็นประเด็นจริงจังแล้วก็คือสื่อตั้งประเด็นนะครับปัญหาคือมันมีคอมเมนต์เนี่ย นะสื่อบางทีเขาก็ไม่ได้ว่าจะไปกล่าวว่านะครับแต่ว่าเขาก็แบบตั้งประเด็นว่าวัดที่มีกฐินเยอะวัดที่มีคนทำบุญเยอะนะครับสื่อก็ตั้งประมาณนี้แหละนะไม่ได้ไปด่าไปว่าอะไรหรอกแต่ไปดูคอมเมนต์นะครับโอ้โหด่าเลยด่าครูบาอาจารย์เลยนะครับทั้งที่ไม่ได้มีประวัติเสื่อมเสียอะไรเลยนะครับแต่เห็นว่าสื่อดังๆไปตั้งโพสต์มานะก็เลยร่วมอาศัยอารมณ์อีกหลายๆวัดเป็นสิบวัดแต่ใส่อารมณ์เหมือนวัดดังวัดที่เสียหายอันนี้มันก็เป็นบาปแนวโซเชียลนะก็เป็นบาปใหญ่ยุคโซเชียลนะครับทั้งที่มันไม่ได้จำเป็นอะไรเลยนะครับฉะนั้นโอกาสของคนในยุคปัจจุบันนะครับทุกอย่างมันเร็วหมดแม้แต่การอยู่ดีๆแล้วบาปก็เร็วเหมือนกันนะแค่เห็นอ่าข่าวข่าวพระนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยแค่เห็นข่าวพระ
ทั้งที่เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะครับ แต่จิตเนี่ยมันเศร้าหมองซะก่อนแล้ววันนี้พระทำอะไรผิดอีกนะนี่แหละมันอารมณ์พาไปนะครับ อันนี้ก็ฝากสำหรับญาติโยมด้วยนะ แต่ว่าในกลุ่มลา USA นี่ฟังทำกันมานานนะครับ คงจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็คงจะไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ว่าโดยพระภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิกนะทีนี้ปัญหาสำหรับญาติโยมชาวพุทธนะครับ ที่เป็นผู้ชายบวชในพุทธศาสนา หรือต้องการให้ลูกหลานบวชนะครับ ก็ต้องมีอุปชฌาย์ในการบวชหรือเราเองนะครับ เราเองก็เคยบวชมาก่อน ก็นึกสงสัยนะครับว่า ถ้าพระอุปชฌาย์ต้องปาราชิกเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านบวชไปเนี่ยจะเป็นพระอยู่ไหมโยมเป็นประเด็นใหญ่นะครับ หรือบางทีท่านก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปกตินะครับ แต่ตอนหลังท่านอาจจะมาผิดเพี้ยนโดนหลอกโดนอะไรโดนสื่อโดนเหตุการณ์นะครับชักนำไปให้ท่านต้องเผลอเลอไปต้องอาบัติปาราชิก ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ถ้าว่าโดยประวัติของพระที่ทำเสียนะครับ ก็ไปดูนะครับ ที่ท่านดังเพราะอะไร เพราะท่านทำดีมาก่อนครับ ที่ท่านดังเพราะท่านทำดีมาก่อน แต่พอทำดีแล้วโยมศรัทธาเยอะเงินเยอะแล้วมีคนไปชักท่านเสียนะฉะนั้นก็เป็นประเด็นว่า หากท่านมาต้องประชิกภายหลังในลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านเป็นอุปชฌาย์บวชให้นะต้องเสื่อมเสียหมดไหมคำตอบก็คือ อย่าว่าแต่อดีตนะครับ ต่อให้ปัจจุบันท่านต้องปาราชิกแล้วนะครับ หากท่านยังไม่สละเพศ ยังไม่ปฏิญาณตนเป็นคฤหัสถ์นะครับ ที่เป็นผู้ละความเป็นภิกษุต่อหน้าสงฆ์หรือต่อหน้าบุคคลที่เป็นที่เข้าใจกันได้นะครับ ท่านก็ทำหน้าที่พระอุปชฌาย์ได้นะแต่ว่ามันก็แปลกนะครับ คือตรงนี้นี่เป็นความฉลาดของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระวินัยทรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อนุโลมตรงนี้ไว้นี่โอ้โหปัญหามันจะมหาศาลเลยนะคือถ้าเกิดพระอุปชฌาย์ต้องปาราชิกอยู่คนหนึ่งเท่ากับพระภิกษุที่บวชมา30 ปีนี่หลุดหมดเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฉะนั้นการบวชพระภิกษุนะครับพระพุทธเจ้าก็บอกให้สงฆ์เป็นใหญ่ ไม่ได้ให้พระอุปชฌาย์เป็นใหญ่นะให้สงฆ์เป็นใหญ่ฉะนั้นพระอุปชฌาย์เนี่ยเป็นเพียงผู้ทำหน้าที่ตามขั้นตอนพระวินัย เพราะท่านมีความรู้มีความสามารถในการท่องในการให้ลำดับของอนุสัย4นะครับอนุสัยแล้วก็การอยู่อาศัยของพระภิกษุ แต่ผู้ที่รับรองความเป็นพระภิกษุในขณะที่บวชนะครับ ก็คือคณะสงฆ์ที่ครบองค์ครบ5 รูปเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าในปัจจันตชนบทนะครับทั่วไปเนี่ยก็5 รูปดังนั้นท่านก็เลยมีวินัยระบุตรงนี้ไว้นะครับว่า แม้พระอุปัชฌาย์ต้องอาบัติปาราชิก แต่ว่ายังไม่ได้กล่าวคำศึก แล้วไปบวชให้กับพระภิกษุที่บวชนั้นจะเป็นพระที่สมบูรณ์มีสังวาสร่วมกับพระที่บวชก่อนๆหรือไม่ ซึ่งถ้าเราเป็นชาวบ้านนะครับเราก็พูดด้วยอารมณ์นะครับ ว่าไม่ได้หรอกนะพระอุปัชฌาย์ไม่ใช่พระแล้ว แต่ที่จริงนะพระพุทธเจ้าว่าโดยเหตุและผลและความเป็นใหญ่ของสงฆ์นะครับ ท่านบอกว่า ไม่รวมพระอุปัชฌาย์ที่ต้องปาราชิกหรือไม่นับรวมพระภิกษุทุกรูปที่ต้องปาราชิกภิกษุที่อยู่เป็นปกติเกิน5 รูปไหมถ้าครบ5 รูปนะครับคือครบ5 รูปขึ้นไป ถือว่าบวชนั้นสำเร็จนะครับ ก็คือขอให้กล่าวคำถูกอักขระถูกขั้นตอนนะครับ ในการถามตอบในการสวดยติถูกอักขระถูกขั้นตอน และมีผู้ที่พระสงฆ์ที่ไม่ต้องปาราชิกนะครับครบ5 รูปขึ้นไป ก็มีการรับเข้าหมู่สงฆ์ได้อย่างสมบูรณ์นะอันนี้ใครที่เจออุปชฌาย์ตนเองนั้นได้ข่าวว่าปาราชิกมาแล้วก็อย่าได้คลางแคลงใจ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ
มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเป็นพระแล้วเนี่ยโดยการสมมุติของสงฆ์แล้วเนี่ย แล้วคุณเป็นพระผู้ละเว้นจริงไหมล่ะอันนี้สำคัญกว่านะตอนที่บวชเข้ามาแล้วเนี่ย ต่อให้นะต่อให้แบบไม่สมบูรณ์อะไรนะครับ แต่ในเมื่อพระภิกษุขนาดตรงนั้นยอมรับนะครับอ่าก็ให้ประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาศีลอศีลวินัยมันก็ได้บุญนะก็ได้บุญนะครับแต่ถ้าโดยในแล้วถือว่าได้อาจใช้ได้นะครับฉะนั้นนะในเมื่อมาถึงยุคนี้แล้วมีข่าวแบบนี้บ่อยเนี่ย เพื่อจะให้การบวชพระเป็นพระเป็นสงฆ์เนี่ยโยมก็ต้องแบบลงทุนหน่อยก็แล้วกันโยมนะห้ารูปเนี่ยมันชักจะไม่ค่อยจะแน่ใจนะฉะนั้นโยมบวชทั้งทีเนี่ย10ไปเลยโยมนะฉะนั้นนี่เป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคนะครับฉะนั้นต่อไปบวชพระทุกครั้งนิมนต์10 รูปเลยป้องกันปาราชิกเอาสัก5นะนะอย่างนี้ก็คงจะสบายใจได้นะครับอันนี้ก็พูดให้โยมสบายใจ คือบางทีเราก็คิดกันเอาเองนะครับ อย่างนั้นไม่ใช่นี้ไม่ใช่ที่จริงแล้วพระวินัยเนี่ยพระสัพพัญญูท่านรู้อ่าเงื่อนไขนะครับว่าบางทีก่อความกังวลให้กับคนยุคหลังได้ ท่านก็รับรองตรงนี้ไว้อ้าวเนื้อหาในการบรรยายนะครับก็คือในการเรียนกรรมฐานเนี่ยก็จะมีบทกรรมฐานที่ให้เราได้ปฏิบัตินะครับอย่างที่โยมเคยฝึกปฏิบัติมาใช่ไหมเราก็เน้นที่ว่าปฏิบัติวิปัสสนาใช่ไหมครับวิปัสสนาโดยเฉพาะวิปัสสนาที่สอนกันแพร่หลายก็คือสติปัฏฐานนะครับการเจริญสติและลึกรู้ในอาการของกายเวทนาจิตธรรมนะครับและถ้าเป็นฆราวาสหรือแนวทางปฏิบัติที่เป็นที่นิยมกันนะครับก็คือเอาแบบสติรู้รูปนามปัจจุบันนะครับจะชัดไม่ชัดอันนี้ก็ค่อยว่ากันทีหลังแต่ขอให้รู้ในอาการของกายก่อนนะครับก็ใช้อาการของกายเพ่งหารูปนามโดยที่ไม่น้อมเข้าสู่สมาธินะไม่น้อมเข้าสู่สมาธิแต่เพ่งหารูปนามเลยนะครับสายนั้นที่นิยมกันก็คือสายพองยุบนะครับสายพองยุบที่ใช้สติปัจจุบันนะครับเพ่งหารูปนามเลยแล้วสมาธิก็จะเกิดร่วมไปด้วยเป็นขณะเรียกว่าขานิกะสมาธินะครับซึ่งประโยคนี้ก็มีคำอธิบายอยู่มากมายในคัมภีร์อัตถกถานะครับก็มีเยอะหรือแม้แต่ในพระไตรปิฎกเองนะครับก็มีระบุแนวทางการดูกายดูเวทนาดูจิตไว้นะครับก็คือพระสูตรนะพระสูตรที่ระบุว่าเป็นทางสายเอกทางสายเอกสู่มรรคสู่ผลเนี่ยก็คือมหาสติปัฏฐานสูตรท่านก็ระบุไว้ว่ามีอารมณ์ของการเจริญสติ4 ฐานคือฐานกายฐานเวทนาฐานจิตแล้วก็ฐานธรรมซึ่งไม่ได้เน้นไปที่สมาธิเลยนะครับแค่บอกว่ามีอาตาปีนะสติมาขออภัยสัมปชาโนสติมาโยมฟังตรงนี้ให้ชัดนะอาตาปีสัมปชาโนสติมาให้ใช้ความเพียรในการระลึกรู้ที่เป็นสัมปชาโนรู้ตัวในตัวอารมณ์ที่เป็นรูปนามแล้วสติประกอบร่วมในการรับรู้นั้นที่อาตมาเน้นตรงนี้นี่ก็คือว่าแนวทางปฏิบัติที่นำสอนกันทั่วไปเราเน้นที่เจริญสติเพราะเราไปติดคำว่าเจริญสติปัฏฐาน4เราไปติดคำนะครับคำว่าเจริญสติปัฏฐาน4แต่เราไม่ได้มุ่งถึงเนื้อหาที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะว่าพระพุทธเจ้าวางแนวทางของการระลึกรู้อารมณ์พิจารณาตัวอารมณ์กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยอย่างไรพระเจ้าระบุว่าให้ใช้อาตาปีมีความเพียรนะครับในการรู้ชัดในตัวอารมณ์ด้วยสัมปชานโนคือถ้าเป็นหลักสูตรทั่วไปเนี่ยสติสัมปชัญญะคือมีสติแล้วก็สัมปชัญญะประกอบร่วมพร้อม
แต่ในกระบวนการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่เป็นวิปัสสนาให้ใช้สัมปชัญญะคือรู้ก่อนและสติกำกับระลึกในตัวอาการที่รู้นั้นนะครับอย่างแนวทางปฏิบัติพองยุบนะครับหลายๆคนติดแนวสติปัฏฐานแบบครูบาอาจารย์ถ้าสติปัฏฐานแบบครูบาอาจารย์เราจะใช้บริกรรมพองหนอยุบหนอชักนำสภาวะให้เป็นไปตามบริกรรมนั่นเป็นการเจริญสติปัฏฐานแนวครูบาอาจารย์แต่ถ้าเป็นแนวสติปัฏฐานให้ใช้สัมปชัญญะและลึกรู้ในอาการขยับเคลื่อนที่เป็นธาตุลมถ้าจะบริกรรมก็ให้บริกรรมไปตามความรู้สึกที่จับชัดในอาการที่เคลื่อนป่องว่าพองหนอสติกำกับภายหลังแต่ให้มีสติและลึกรู้ขอให้มีสัมปชัญญะที่เป็นตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนะครับกำกับในอาการที่ขยับธาตุลมที่ตึงออกสติกำกับด้วยบริกรรมว่าพองหนอซ้ำเข้าไปในในตัวจิตที่รู้นั้นนะครับอย่างนี้จึงจะเป็นสติปัฏฐานที่เป็นไปเพื่อระลึกรู้รูปนามจึงจะยกขึ้นสู่วิปัสสนาได้นะพูดตรงนี้แล้วก็พูดให้มันแบบตรงไปตรงมากันเลยนะครับแม้แต่สายพองยุบเองนะครับที่พูดกันจังนะครับว่าเป็นสายวิปัสสนาล้วนนะครับหรือว่าเป็นสายที่ไม่ต้องอาศัยสมถะก็ได้แต่ปัญหาคือก็ใช่ว่าสายพองยุบจะเป็นวิปัสสนานะครับไม่ต้องปฏิบัติสมถะจนถึงขั้นฌานก็ได้ก็สามารถใช้สติและลึกรู้ในตัวอาการยกขึ้นสู่วิปัสสนาได้พูดกันแบบนี้นะครับพูดแบบนี้แต่ประเด็นคือไม่ต้องใช้อารมณ์สมาธิฌานแต่ไม่ได้หมายความว่าระลึกรู้อารมณ์แล้วเป็นวิปัสสนานะครับมันเป็นแค่การเจริญสตินะฮะยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนานะฉะนั้นขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับแม้อาตมาเองจะสอนพองยุบนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาหรือครูบาอาจารย์สอนพองยุบนะครับพบว่าที่ชวนกันปฏิบัติพองยุบนะครับ60-70%เป็นแค่การเจริญสตินะครับแต่ไม่ถึงขั้นวิปัสสนาพิจารณาธรรมนะแต่ถามว่าเสียหายไหมถ้าคุณต้องการสสติอยู่กับรูปนามกายใจในการรักษาศีลห้าในการปฏิบัติธรรมเพื่อเอาบุญมันก็ได้อยู่นะครับมีสติเพื่อประคับประคองอินทรีย์ในการเรียนหนังสือในการทำงานอันนี้ก็ก็ถือว่าดีอยู่แต่ถ้ามุ่งมั่นต่อการรู้รูปนามรู้แจ้งอริยสัจสี่คำตอบคือยังไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เน้นย้ำไว้นะครับฉะนั้นประเด็นนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะเป็นคำตอบนะครับคำตอบที่หลายๆคนนะเคยปฏิบัติสติปัฏฐานมาเคยปฏิบัติพองยุบมาแล้วก็ไปฟังที่อาตมาพูดกล่าวนะครับบรรยายแนวทางปฏิบัติสติปัฏฐานเรียกว่าตามแนวพุทธโคตรหรือตามแนวสำนักธรรมโมลีนะครับซึ่งตรงนี้นี่มันไม่เหมือนการนำเดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอการนำภาวนาดูพองดูยุบไม่เหมือนสำนักไหนทั้งสิ้นเลยคล้ายๆแต่ไม่เหมือนคำตอบคือไปคิดนึกมาจากไหนนะดูพองยุบดูแบบนี้ไม่เหมือนสำนักไหนยกหนอย่างหนอเหยียบหนอให้ดูแบบนี้มันคล้ายๆแต่ไม่เหมือนแล้วอาตมาเองนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ที่จบจากพุทธโคตรนะครับใช้ความรู้ตรงนี้มาจากไหนคำตอบคือมาจากการศึกษาพระไตรปิฎกมหาสติปัฏฐานสูตรท่านจะไม่ใช้คำว่ากำหนดท่านใช้คำว่าพิจารณาคือเช็คกำหนดนี่เฉพาะเบื้องต้นนะครับ
กำหนดรู้แทบไม่มีเลยนะกำหนดแต่ใช้คำว่าพิจารณานะครับคือกำหนดไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่ต้องถูกวิธีบางทีเรากำหนดแบบท่องเอานะกำหนดแบบท่องประเด็นเข้าคำถามอย่างนี้นะครับที่โยมเคยปฏิบัติมานะพองหนอยุบหนอเนี่ยพองหนอยุบหนอเนี่ยขณะที่กำหนดรู้ว่าพองหนอยุบหนอเนี่ยจิตระลึกรู้ตรงไหนอ่ะขณะที่บริกรรมว่าพองหนอยุบหนอเนี่ยจิตระลึกรู้ตรงไหนถ้าตอบยากนะมีสองช้อยให้เลือกขณะที่ดูพองหนอยุบหนอเนี่ยหรือว่ายกหนอย่างหนอเหยียบหนอจิตจับอาการอยู่ตรงไหนตรงที่จิตรู้หรือตรงที่บริกรรมโยมขณะที่กำหนดว่าพองหนอยุบหนอยกหนอย่างหนอเหยียบหนอจิตกำหนดรู้ตรงที่จิตรู้หรือตรงที่บริกรรมครับคำตอบคือผิดทั้งสองอย่างจิตต้องกำกับรู้ด้วยสัมปชานโนในตัวอาการไม่ใช่ที่จิตรู้ไม่ใช่ที่บริกรรมพูดง่ายๆนะครับจิตรู้จะต้องรู้บริกรรมก็ต้องมีที่เป็นสัมมาวะวาจาแต่การน้อมระลึกรู้นะครับให้น้อมไปที่ตัวอารมณ์ที่อ่าเป็นรูปนามนั้นนะครับอย่างนั้นจึงจะถูกแนวทางของสติปัฏฐานที่นำไปสู่วิปัสสนานะครับอันนี้ก็เน้นย้ำไว้ในการปฏิบัติวิปัสสนานี้จะแบ่งแนวทางปฏิบัติเป็น4แนวทางใหญ่ๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบได้นะครับที่เขาบอกกันว่าปฏิบัติธรรมนั้นสายพองยุบสายอานาปานสติสายสติปัฏฐานสายสัมมาอรหังสายกสิณคำตอบถามว่าแนวไหนเป็นวิปัสสนาแท้นะครับคำตอบทั่วๆไปก็คือเป็นได้ทุกสายอันนี้ฟังดูเหมือนว่าเป็นแค่การพูดเอาใจว่างั้นนะครับไม่อยากจะทะเลาะกันก็ให้ถูกหมดเลยว่างั้นนะแต่ที่จริงแล้วมันมีหลักของมันอยู่นะหลักตรงนี้นะครับเป็นการประมวลแนวทางการสอนกรรมฐานวิปัสสนาของพระพุทธเจ้านะครับคนที่ฟังบ่อยที่สุดก็คือพระอานนท์นะครับฟังบ่อยถ้าเป็นคนอื่นก็คงงงนะครับว่าพระพุทธเจ้าสอนกรรมฐานเนี่ยสอนวิปัสสนาเนี่ยบางคนสอนสติเลยบางคนสอนสมาธิสมถะก่อนบางคนใช้วิปัสสนาพิจารณารูปนามขันธ์ห้าเลยนะแต่บางคนสอนแค่ศีลบางคนสอนแค่ทานนะครับไม่ไม่เหมือนกันแต่ผลก็คือบรรลุโสดาบันได้บรรลุอรหันต์ได้นะพระอานนท์นะครับท่านก็เลยประมวลมานะครับว่าแนวทางที่พระเจ้าสอนนั้นถ้าแยกแยะออกเป็นแนวทางที่ใหญ่ๆนะครับก็มีอยู่4แนวทางนะครับแนวทางที่1ก็ใช้การฝึกสมถะให้เกิดฌานสมาธิที่สมบูรณ์นะครับมีอารมณ์ปีติสุขที่ชัดนะและสามารถทรงฌานเข้าออกได้ชำนาญนะครับด้วยการปฏิบัติอานาปานสติสำหรับคนที่มีปัญญานะครับหรือหากไม่สามารถทำตรงนั้นทรงฌานตรงนั้นได้นะครับเพราะว่านิมิตเกิดยากก็ให้ไปแนวกสิณหรือพรหมวิหารนะครับที่สามารถเข้าฌานได้ง่ายตามจริตของตนแล้วก็ทรงอาการปีติสุขได้ชัดนะครับแล้วก็พิจารณาในอารมณ์ปีติสุขนั้นโดยความเป็นสภาพธรรมนะครับที่เป็นโพชฌงค์ที่เป็นตัวสังขารที่เป็นขันธ์เห็นอาการเกิดดับยกสมถะขึ้นสู่วิปัสสนาแบบนี้เรียกว่าสมถะปุพพังคมะคมะวิปัสสนานะปุพพังคมะวิปัสสนานะครับก็คือสมถะก่อนแล้วก็พิจารณาตัวอารมณ์เป็นรูปนามเกิดดับเห็นแจ้งอริยสัจสี่ในภายหลังนะครับซึ่งตรงนี้
ก็ต้องอาศัยคนที่มีบุญบารมีพอสมควรนะครับเพราะว่าแค่ทำฌานเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเยอะนะครับแล้วกว่าจะสมบูรณ์ด้วยซึ่งคนทั่วๆไปหากไม่มีเวลาพอนะครับหรือไม่มีความศรัทธาพอก็ฝึกกันได้อยู่แต่จะทรงฌานเป็นวสีนี่มันไม่ง่ายนะครับและทรงฌานเป็นวสีแล้วต้องสามารถเข้าไปแนบรู้ดูอาการโดยความเป็นรูปเป็นนามเป็นขันธ์เนี่ยมันก็ยิ่งมันก็ยิ่งยากคนทำได้ก็มีจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งหากเรายึดว่าแบบนี้เท่านั้นถูกอย่างอย่างอื่นผิดก็คือต้องได้ฌานที่สมบูรณ์ก่อนทรงปีติที่สมบูรณ์ก่อนจึงจะยกขึ้นสู่วิปัสสนาได้นะครับอันนี้แสดงว่าคนที่ทำไม่ได้ก็หมดบุญวาสนาที่จะบรรลุธรรมแต่พระสัพพัญญูท่านรู้มากกว่านั้นนะครับว่าคนที่บรรลุธรรมตามแบบนี้เนี่ยทำได้ก็ดีนะครับทรงฌานทรงอภิญญาได้ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เช่นนี้ก็มีวิธีทำแบบอื่นนะพระสารีบุตรก็เลยขออภัยพระอานนท์นะครับก็เลยประมวลเป็นแบบที่สองนะครับก็คือแบบวิปัสสนาปุพพังคมะสมถะก็คือใช้วิปัสสนาก่อนเลยนะครับซึ่งวิปัสสนาก่อนนี่ตรงนี้ไม่ใช้ไม่เหนียวอารมณ์นะครับถึงขั้นฌานแล้วใช้อะไรล่ะคำตอบก็คือใช้สติปัฏฐานนะครับหากเราไปอ่านในพระไตรปิฎกนะครับเรื่องสติปัฏฐานเนี่ยเราไปเจอหมวดที่หนึ่งคืออานาปานสตินะครับแล้วก็คิดว่าเป็นแนวทางสมถะก่อนนะสมถะปุพพังคัมมะวิปัสสนาแต่ถ้าเราศึกษาให้ทุกหมวดให้กลมกลืนกันนะครับเป็นไปด้วยกันมันไม่ได้มีเฉพาะกายนะครับขณะที่ดูกายมีเวทนาด้วยและขณะที่มีเวทนาไม่ได้ระบุเฉพาะสุขเวทนาและอุเบกขานะครับระบุถึงทุกขเวทนาด้วยพอไปดูที่สภาพจิตนะครับสภาพจิตไม่ได้มุ่งถึงจิตที่มีฌานเท่านั้นให้ไปดูนะครับในการพิจารณาจิตตานุปัฏฐานะ3-4ข้อแรกนะครับจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจิตปุถุชนคนทั่วไปที่ยังไม่ทรงฌานยังมีราคะอยู่แล้วแต่ถ้าหากมีศรัทธามีวิริยะมีสติพอก็ให้ยกจิตนั้นแหละที่มีราคะแหละที่ยังไม่เข้าฌานนะครับแต่มาพิจารณาโดยความเป็นนามนะครับที่เป็นราคะโทสะปฏิฆะให้เห็นเป็นขณะจิตปัจจุบันที่เป็นนามปัจจุบันนะครับอย่างนี้ก็เป็นตัวยืนยันว่าแม้ไม่ทรงฌานนะครับขอให้มีศรัทธามีวิริยะมีสติก็สามารถที่จะเข้าไปพิจารณาตัวอารมณ์นั้นได้เลยนะครับอย่างนี้ก็สามารถที่จะนำพาไปสู่การเห็นรูปเห็นนามเกิดดับที่เป็นตัววิปัสสนาเป็นขั้นตอนได้นะครับหรือถ้าเกิดพิจารณาธรรมนะไม่แต่การพิจารณาธรรมนะครับในธรรมานุปัสสนาหมวดที่หนึ่งนี่คืออะไรนะเราก็มองว่าการพิจารณาธรรมมันก็ต้องไปอะไรเป็นฌานเป็นญาณเป็นโพชฌงค์แต่ถ้าเราไปอ่านพระไตรปิฎกนะครับหมวดที่หนึ่งก็คือนิวรณ์ครับแสดงว่ายังไม่ยังไม่ได้เข้าฌานนะครับยังเป็นจิตฟุ้งซ่านนะครับมีนิวรณ์มีกามราคะปฏิฆะนะครับแต่ก็นำมาเป็นอารมณ์ที่เป็นสภาพธรรมเจริญสติปัฏฐานได้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าทำแบบนี้นี่ทรงฌานให้ได้ก่อนไม่ดีกว่าหรือนะแล้วเวลาปฏิบัติก็จะบรรลุได้ง่ายนะครับคำตอบคือถ้าทำได้มันก็ดีนะถ้าสามารถทรงฌานได้นะครับไวนะครับแล้วก็เห็นอาการเกิดดับได้ไวมันก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ที่มีกิจการงานมากเวลาไม่พอหรือมีเหตุปัจจัยนะครับที่ไม่พร้อมตรงนั้นก็ไม่เสียโอกาสในการพิจารณาธรรมด้วยการปฏิบัติสติปัฏฐานตรงนี้นะครับอันนี้แบบที่สองนะเรียกว่าวิปัสสนาปุพพังคัมมะสมถะ
แบบที่สามก็คือยุคนัตถะแบบผสมผสานกัน ก็คือถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ให้ใช้สมถะข่มนิวรณ์ก่อนนะอย่างที่โยมเห็นนี่นะครับ ในการเรียนบทกรรมฐานเนี่ยพระเถระก็คือพระอรหันต์นะครับ พระอัตถกถาจารย์ซึ่งจริงๆแล้วพระอัตถกถาจารย์ไม่ใช่พระพุทธโฆษาจารย์นะพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยเป็นผู้รวบรวมแต่พระอัตถกถาจารย์ตัวจริงนะครับ คือพระอรหันต์สมัยสังฆายนาพระพุทธโฆษาจารย์เป็นผู้รวบรวมอัตถกถาเก่าแล้วนำมาเรียบเรียงให้มันสอดคล้องกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ตัวจริงก็คือพระเราพระอรหันต์ทั้งหลายในการสังฆนานะครับ ท่านแนะนำว่าในการเรียนกรรมฐานนั้น มันมีกรรมฐานหลักกับกรรมฐานเสริมนะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดจะมองให้เห็นภาพนะครับ ก็เหมือนกับการที่เรากำลังเดินทางไกลนะไปตามลำดับยาน16นะถ้าเทียบเป็นระยะทางก็ประมาณ 1,600 กิโลเมตรอย่างนี้นะครับ ก็คือ16กันนะอันนี้สมมุตินะครับสมมุติในการเดินทางเช่นนั้น เราใช้รถยนต์นะครับในการเดินทาง ซึ่งการใช้รถยนต์ในการเดินทางกรรมฐานหลักคืออะไร คือเครื่องยนต์นะรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ อันนี้เป็นกรรมฐานหลักนะครับ บางคนก็ใช้อานา แต่ถ้าเป็นแนวที่อาตมาสอนนะครับ ก็ใช้ธาตุลมภายในท้องที่เป็นพองยุบนะพองยุบที่เป็นธาตุลมนะวายโยโผฏฐัพพธาตุภายในท้องเป็นเป็นเครื่องยนต์นะแต่ประเด็นคือรถจะมีแค่เครื่องยนต์ไม่ได้ มันต้องมีตัวถังด้วย และที่สำคัญคือต้องมีคนขับที่สมบูรณ์ด้วย คนขับที่สมบูรณ์ด้วยนะฉะนั้นหากจะปฏิบัติสติปัฏฐานพองยุบเป็นไงครับจึงไม่ใช่แค่พองยุบนะครับ ปฏิบัติพองยุบแล้วมันจับพองยุบไม่ได้ มันนั่งง่วงนั่งซึมหรือบางคนปฏิบัติไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่จริตบางคนฟุ้งซ่านบางคนปฏิบัติไปแล้วจิตมันไม่จับพองยุบนะมันไปจับอย่างอื่นไปจับลมหรือไปสนใจอย่างอื่นนะครับทำอย่างไร จึงจะมีตัวช่วยตัวเสริมนะครับแก้ง่วงแก้ซึมนะครับหรือแก้อาการฟุ้งซ่านพอที่จะจับอาการพองยุบได้ เพราะอะไร เพราะสติปัฏฐานพองยุบเนี่ยเราจะไม่เน้นไปที่สมาธิฌานฉะนั้นมันจะมีตัวลมนิวรณ์มารบกวนเยอะมากฉะนั้นอะไรที่พอเป็นตัวเสริมตัวแก้ตัวข่มนิวรณ์เหล่านั้น ถ้าเราปฏิบัติในแนวสมถะปุพพังคมะวิปัสสนามันก็ดีมันก็ดีไปนะครับ เพราะว่าใช้สมถะผมตั้งแต่ต้นเลย แต่ถ้าหากเรามาแนวสติปัฏฐาน หรือว่าแนวพิจารณารูปนามยกขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ยบางทีกำลังของจิตนะบางวันมันก็สดชื่นดีแหละแต่บางอารมณ์บางทีเสียงดังเกินไปบางทีนั่งปวดเมื่อยหรือป่วยไข้หรือบางคนอาหารไม่ย่อยอาหารเป็นพิษก็ทำให้ยากต่อการน้อมจิตน้อมใจเข้าสู่อาการพองยุบทำให้ง่วงทำให้ซึมนะครับอันนี้ต้องอาศัยตัวช่วยนะครับตัวช่วยโดยเฉพาะตัวลมจิตเองนะครับจิตแต่ปกติเขาก็มีนิวรณ์นะครับความง่วงซึมอยู่แต่บางทีจิตมันมีอารมณ์เดิมๆที่เคยเสพนะครับมันเหมือนกับสัตว์ที่เพิ่งออกจากป่านำมาฝึกนะนำลูกช้างลูกม้าจากป่ามาฝึกนะครับจะให้มาฝึกเลยเนี่ยมันยากมันก็ต้องมีอะไรอาหารไปล่อหน่อยเอาขังกรงให้มันรอบคอบมีเชือกมัดหน่อยนะมันก็ต้องมีลูกเล่นเสริมก่อนนะครับให้มันเชื่องก่อนนะครับหรือบางทีก็โหดนะครับใช้โหดแบบเอาแส้มาทุบมาตีให้มันยอมนะครับยอมมันมีความลับนะความลับของคนฝึกช้างเนี่ยพอทราบไหมครับเราเนี่ยไปเห็นช้างน่าน่ารักตอนที่ไปขี่ช้างนะครับเอาอาหารให้ช้างแต่กรรมวิธีก่อนที่ช้างจะเชื่องนะครับโดยเฉพาะสมัยโบราณที่ไปจับช้างจากป่ามาฝึกให้เชื่องรู้ไหมครับว่าทำยังไง
ถึงขั้นที่ว่าออกข่าวไม่ได้ครับ YouTube ไม่ให้ลงนะครับนั่นคือการทรมาน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก่อนที่จะนำกายใจนะครับที่ยังมากชุ่มด้วยอารมณ์ราคะกามราคะนะครับจากการเสพกามอยู่บ้านอยู่คลอกคลอกคลองเรือนแล้วมาน้อมหารูปนามปัจจุบันอย่างมีสติเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเสริมตัวตัวช่วยนะครับตรงนี้เรียกว่าเป็นกรรมฐานที่เหมาะสำหรับทุกๆคนนะครับไม่ว่าใครนะครับที่ก็ควรจะทำไว้เรียกว่าสัพพัทธกรรมฐานหรือกรรมฐานที่เป็นพื้นฐานเหมาะสำหรับเป็นพื้นฐานในการเจริญกรรมฐานอื่นๆนะครับไม่ว่าคุณจะปฏิบัติกรรมฐานไหนถ้ารู้สึกว่าปฏิบัติแล้วขัดนะครับมันง่วงมันรู้สึกว่าจับอารมณ์ไม่ได้ไม่ถูกจริตก็ให้ใช้หลักกรรมฐานเบื้องต้นที่เป็นสัมปทกรรมฐานเนี่ยเป็นพื้นฐานก่อนนะครับอันดับแรกก็คือถ้ายังประมาทในชีวิตอยู่นะรู้สึกว่าเรายังหนุ่มอยู่เรายังเรียนสูงจะไปบวชปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเนี่ยมันไม่ถึงเวลามาทำงานสร้างครอบครัวกันก่อนนะครับสร้างบ้านใหญ่ๆโตๆให้พ่อแม่อยู่ให้คนที่รักอยู่ก่อนเราก็ไปบวชทีหลังนะครับท่านก็บอกว่าให้นึกถึงมรณสติเอาไว้นะให้ให้ให้ลึกรู้นะครับว่าความตายมันแค่ปลายจมูกนะครับชีวิตนี้นะครับไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงนะครับเราจะพึงตายเป็นแท้นะครับอัจเชวกิจจมาตปังโกชัญญามานังสุเวมหิโนสังเตนะมหาเตนะมัจจุนาความเพียรพยายามนะความเพียรพยายามการระลึกรู้เจริญสติปัฏฐานนะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำภายในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้เพราะมัจจุราชความตายที่จะทำให้เราต้องตายได้นะครับมีมากมายมหาศาลนะอ่ะตรงนี้หลายๆคนก็ติดภาษานะท่านบอกว่าเพราะมัจจุราชมีเสนามากนะครับคำว่ามัจจุราชมีเสนามากคืออะไรคือโอกาสที่ทำให้เราต้องตายภายในคืนนี้ภายในวันนี้เนี่ยโยมมีอะไรบ้างครับให้โยมนึกสัก10อย่างโยมอะไรที่ทำให้เราตายได้ภายในวันนี้ถึงไม่ใช่เราแต่ก็มีแน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายภายในวันนี้เนี่ยแน่นอนที่ผ่านมาเป็นคนอื่นแต่วันนี้อาจจะเป็นเราก็ได้นะครับมีอะไรบ้างโยมคิดว่าลื่นตกบันไดตรงหน้าบ้านเนี่ยมีจังหวะทำให้ตายได้ไหมโยมลองคิดหาจังหวะนะว่าตกบันไดหน้าบ้านนะมันมีจังหวะไหนทำให้หัวกระแทกพื้นตายนะไปไม่ได้ไหมครับได้นะครับพูดง่ายๆนะครับบันไดหน้าบ้านเรา4 ขั้นใช่ไหมครับโยมเชื่อไหมครับว่าที่ผ่านมาเคยมีคนลงบันได3 ขั้นตกบันไดคอหักตายเพราะฉะนั้น4 ขั้นนี่เป็นไปได้สูงนะหรืออาหารที่